สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนี่ยจะพาไปทำเมนูขนมไทยโบราณนะคะรสสัมผัสจะเหนียวนุ่มนะคะหอมมันนะคะนั่นก็คือเมนูขนมเปียกปูนมะม่วงกะทิสดนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูเปียกปูนมะม่วงกะทิสดนะคะก็จะมีมะม่วงสุกค่ะน้ำปูนใสห่างกะทิน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแป้งข้าวเจ้าแป้งมันแป้งเท้าส่วนผสมของกะทิราดนะคะก็จะมีหัวกะทิค่ะเกลือแป้งข้าวเจ้างาขาวคั่วค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูเปียกปูนมะม่วงกะทิสดกันเลยนะคะเริ่มจากผสมแป้งทั้ง3อย่างนะคะนั่นก็คือแป้งข้าวเจ้าค่ะแป้งมันค่ะแล้วก็แป้งเท้านะคะคนๆให้มันเข้ากันก่อนค่ะเข้ากันดีแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำปูนใสลงไปนะคะเติมไปเรื่อยๆจนน้ำปูนหมดนะคะค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปของเมนูเปียกปูนมะม่วงกะทิสดนะคะจากใส่ตัวห่างกะทิลงไปค่ะตามด้วยมะม่วงนะคะค่อยใส่มะม่วงไปตามด้วยน้ำตาลทั้ง2ชนิดนะคะน้ำตาลทรายก็น้ำตาลปี๊บค่ะตามด้วยแป้งนะคะที่เราผสมน้ำปูนใสมาสักครู่นี้นะคะครบแล้วนะคะก็ปั่นรวมกันเลยค่ะพอปั่นจนเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาส่วนผสมเนี่ยค่ะไปกรองแล้วเดี๋ยวเราเอาไปกวนกันค่ะให้เนื้อมันเนียนนิดนึงเผื่อมีเศษอะไรนะคะจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนมาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกวนตัวขนมปีกปูนนะคะตั้งไฟกลางค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะคนไปสักพักนะคะก็จะเริ่มเป็นจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะแต่ก็ต้องคนต่อไปเรื่อยๆค่ะให้มันข้นแล้วก็เหนียวใสเลยนะคะตอนนี้นะคะก็เริ่มได้แล้วนะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของกะทิที่เอาไว้ราดหน้ากันค่ะเราจะมาทำในส่วนของกะทิราดหน้ากันนะคะเราตั้งไฟอ่อนๆพอค่ะใส่หัวกะทิลงไปทำด้วยเกลือค่ะคนให้เกลือละลายนะคะก็ผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ค
ค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะจนตอนนี้นะคะก็เริ่มข้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปราดหน้าบนขนมเปียกปูนค่ะค่ะตอนนี้เราตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาราดหน้าด้วยน้ำกะทิกันค่ะใครชอบมันก็ราดเยอะๆได้เลยนะคะปิดท้ายด้วยงาขาวคั่วนะคะเพิ่มความหอมนิดนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเปียกปูนมะม่วงนะคะเป็นเมนูขนมไทยโบราณที่ดูเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามหนูนะคะก็สามารถไปติดตามสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ